เพชรใช้เวลาไปทั้งหมด6 วันด้วยกันเอาเริ่มตรงไหนก่อนดีประตูกันไหมสวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องของเพชรพีกเย้และคลิปนี้นะครับผมก็เป็นคลิปกลับมาอาร์ตกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมสำหรับงานศิลปะครั้งที่แล้วก็ทำสวนขวดไปแล้ว ครั้งนี้เรามาหาทำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับการทำซึ่ง DIY painting นั่นเองนะครับผมซึ่งเพชรเนี่ยก็สั่งซื้อมาจากช้อปปิ้งออนไลน์อีกแล้วนะครับผมซึ่งมันคือการระบายสีภาพตามตัวเลขนั่นเองนะครับผมซึ่งเพชรก็สั่งซื้อมาโดยที่เพชรยังไม่ได้แกะกล่องเลยด้วยซ้ำว่าแบบในนี้จะมีอะไรบ้างครับผมอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเขาขึงผ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะเนี่ยเดี๋ยวจะมาแกะพร้อมกันเลยว่าข้างในมันต้องทำอะไรยังไงบ้างนะฮะซึ่งเพชรคิดว่าคลิปนี้อาจจะไม่ได้ถ่ายแค่วันเดียวเพราะว่าเราไม่สามารถวาดภาพนี้ให้เสร็จภายในวันเดียวได้แน่ๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะแกะออกมาว่าในนี้มันมีอะไรบ้างก็จะมีวิธีทำบอร์ดแต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยทุกคน Paint one color as a charm from the largest area of this color to smallest working from the top of ก็คือให้ระบายสีจากจุดที่มันใหญ่ก่อนแล้วค่อยแบบว่าลงดีเทลไปแบบอันเล็กๆๆๆดูดีทุกคนแล้วก็ตัวสีก็จะเป็นแบบนี้เขาก็จะให้สีมาตามตัวเลขแบบนี้เลยนะครับทุกคนนี่แต่จะให้รูปออกมาเป็นรูปนี้นะครับซึ่งรูปนี้นะครับผมเพชรกะจะเอาไว้ในห้องน้ำเพราะว่ามันจะเป็นโทนสีน้ำตาลคือเพชรพยายามหารูปที่เป็นโทนสีน้ำตาลเยอะมากตอนแรกคิดอยู่นานมากเลยครับทุกคนว่าจะซื้อมาครั้งแรกเนี่ยจะเป็นรูปที่แบบระบายสีตัวเลขน้อยๆหรือว่าจะแบบก็แอดวานซ์ไปเลยอะไรเงี้ยแต่คิดไปคิดมาเราก็เลยรู้สึกว่าจะทำแล้วอ่ะเราก็ทำอันที่แบบเราอยากได้จริงๆไปเลยดีกว่าอะไรเงี้ยอย่าไปคิดดีเทลว่าแบบมันจะเยอะหรือว่ามันจะน้อยอะไรเงี้ยเอาจริงๆว่าเพชรกลัวอย่างหนึ่งกลัวสีหมดก่อนอ่ะมันจะหมดก่อนไหมเคยมีใครทำแล้วแบบสีหมดก่อนปะนี่นะครับผมก็จะเป็นผู้กันทั้งหมด3ไซส์ด้วยกันนะครับผมก็จะเป็นแบบไซส์เล็กที่สุดแล้วก็จะเป็นไซส์ใหญ่ที่สุดนะครับผมแล้วก็จะแบบกลางๆแบบนี้ก็ไว้จิ้มสีลงไปนั่นเองตื่นเต้นนะฮะคลิปนี้อาจจะไม่ได้พูดอะไรเยอะมากนะครับผมน่าจะเป็นแบบคลิปสินกันไปแล้วกันนะครับผมตอนเด็กๆเพชรได้เกรดวิชาศิลปะก็คือเยอะอยู่แต่ว่าตอนนี้ก็คือลืมไปหมดแล้วนะ ก็จะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมน่าจะต้องเริ่มจากสีที่มันใหญ่ก่อนอย่างที่เขาบอกนะครับผมเอาเริ่มตรงไหนก่อนดีประตูกันไหมประตูคือเบอร์6ต้องมีทิชชู่นะฮะสำหรับการงานศิลปะนะฮะเบอร์6เราทำน้ำคู่กันดีกว่านะครับทุกคนเบอร์8นะครับผมสีฟ้าตื่นเต้นสีมันแบบติดง่ายอยู่นะทุกคนไม่กล้าใช้สีเยอะทุกคนกลัวมันหมดก่อนก็คือการถ่ายคลิปนี้นะครับผมก็คือใช้เวลาทั้งหมด3 วันแต่ว่าจะตัดให้เหลือประมาณ10 นาทีเราควรที่จะแบบปาดอันที่มันใหญ่ๆไปก่อนทุกคนแล้วก็ค่อยมานั่งเก็บรายละเอียดพอมันแบบเลขถี่มากมันก็จะมีความแบบเลขมันทับซ้อนกันหน่อยๆทุกคนแต่ด้วยความที่แบบเราห่างศิลปะไปนานก็จะมีความแบบมือไม่นิ่งทุกคนเราบังคับคู่กันไม่ค่อยได้เพราะว่านะจุดเริ่มต้นมันอาจจะแบบทุลักทุเลแต่ถ้าเกิดไปเรื่อยๆเราจะเริ่มรู้ว่าเทคนิคส่วนตัวของเราในการระบายอะไรเงี้ยมันควรจะไปในเวไหนอะไรเงี้ยแบบตรงนี้ใช้ผู้กันใหญ่นะใช้ตรงนี้ใช้ตรงนี้ก่อนอะไรเงี้ยอาจจะแบบทำให้เร็วขึ้นได้อะไรเงี้ยแต่อาจจะต้องแบบทำไปสักพักหนึ่งก่อนจนเรารู้สึกว่าเอ้ยเรามีเทคนิคในการที่เราจะทำแล้วอะไรเงี้ยมาเก็บดีเทลกันวันนี้เราต้องได้บ่อน้ำเป็นรูปเป็นร่าง
วันนี้เป็นวันที่ 4 แล้วมาอัปเดตกันหน่อยดีกว่านะครับผมก็ตอนนี้ได้ประมาณนี้แล้วเหนื่อยมากทุกคนในระหว่างที่ทำมาทั้งหมด4 วันอะไรอย่างเงี้ยถามว่ามันเพลินไหมมันเพลินมากแต่ว่ามันเพลินจนไม่ได้ทำอะไรอย่างอื่นเลย ใครเลือกที่จะทำอันเนี้ยก็คือเป็นคนที่จะต้องว่างมากๆใครอยากที่จะทำเป็นงานอดิเรกอ่ะอาจจะต้องแบบตั้งนาฬิกาปลุกไว้นิดนึงว่าแบบถึงเท่านี้ชั่วโมงแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่งั้นมันจะเพลินหลังจากนี้ก็อาจจะแบบไม่ได้รีบทำขนาดนั้นอะไรเงี้ยอาจจะทำวันละ 3-4 ชั่วโมงเพราะว่ามันปวดหลังมากๆเลยมีวันหนึ่งที่ไปทำ8 ชั่วโมงอ่ะไปลุยกันต่อดีกว่าก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการระบายสีตามตัวเลขนะครับผมซึ่งตอนซื้อมาไม่คิดว่ามันจะต้องใช้เวลานานขนาดนี้นะครับทุกคนเอาจริงเพชรก็ใช้เวลาไปเยอะพอสมควรสำหรับ6 วันแต่ว่าวันหนึ่งก็คือใช้เวลาแบบ 6-7 ชั่วโมงต่อวันเลยนะครับผมแต่สิ่งที่ออกมามันคุ้มอยู่นะเนี่ยมันมีความคุ้มค่าอยู่ว่าแบบเฮ้ยเราสามารถที่จะระบายสีออกมาได้ขนาดนี้เลยหรออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ารูปนี้นะครับผมก็จะต้องมองแบบระยะไกลนะครับผมเพราะว่าเกิดมองระยะใกล้อะมันก็จะมีความแบบที่มันไม่ได้เนียนขนาดนั้นนะทุกคนเข้าใจใช่ปะแต่ถ้าเกิดมองไกลๆเป็นภาพรวมก็จะเป็นภาพที่สวยมากๆเลยทีเดียวนะครับผมอันนี้ก็คือเสร็จเมื่อตอนกลางคืนนะครับผมจะใช้เวลาไปทั้งหมด6 วันด้วยกันก็ถือว่าเป็นกิจกรรมยามว่างที่จะต้องว่างมากๆจริงๆถึงจะทำสิ่งนี้ได้นะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดแบบว่าเราทำงานอะไรค้างไว้อยู่อะไรเงี้ยเราก็จะไม่สามารถไปทำงานนั้นได้เลยเพราะว่าเราต้องแบบเอาตรงนี้ให้เสร็จอะไรเงี้ยถ้าเกิดใครอยากจะซื้อครั้งแรกคงไม่ต้องแบบว่าเอาเป็นแบบดีเทลละเอียดเท่านี้อะไรเงี้ยก็สามารถซื้อมาทำได้มันฝึกสมาธิจริงๆข้อเสียของมันก็ถ้าเกิดใครเลือกซื้อมาแล้วก็ซื้อผู้กันที่มันเหมาะสำหรับการทำมาจริงๆด้วยมันจะดีกว่าเพราะว่าตัวที่เขาแถมมาให้อ่ะบางทีมันก็จะแบบปลายมันก็จะแตกๆหน่อยอะไรเงี้ยเมื่อเราใช้ไปหลายๆวันแล้วนะครับผมเรื่องสีทุกคนตอนแรกที่เพชรคิดว่ามันจะไม่พอใช่ปะคือสียังเหลือครบ ทุกสีเลยแม้กระทั่งแบบว่าบางวันเราขี้เกียจแบบป้ายๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังแบบอยู่ครบได้แถมท้ายแล้วเราเลยมาลงดีเทลเพิ่มเติมได้อีกนะครับผมถือว่าเป็นงานศิลปะสำหรับคนที่ไม่ได้เก่งศิลปะมันก็จะเป็นสิ่งที่เอามาตกแต่งห้องได้นะครับผมอย่างที่ต้องการเดี๋ยวจะเอาไปวางไว้บนห้องน้ำให้ทุกคนได้ดูนะครับผมขอบคุณมากที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับผมไม่รู้ว่าจะตัดออกมาเป็นยังไงแต่ว่าก็ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเพชรพิกด้วยนะครับผมเพื่อที่เผื่อครั้งหน้าจะหาคอนเทนต์อะไรแบบนี้มาให้ทุกคนได้ดูอีกนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันนะครับบ๊ายบาย